ลองจินตนาการดูนะครับว่าแบบพวกเรากำลังขับรถกลับบ้านฟังเพลงสบายๆชิวๆหลังจากเลิกงานแล้วจู่ฮะๆก็มีรถคันหนึ่งหักพวงมาลัยปาดหน้ากระชั้นชิดแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยวินาทีนั้นสัญชาตญาณแรกที่พุ่งปรีดขึ้นมาคืออะไรครับโหถ้าเป็นเราก็คงเบรกตัวโก่งแล้วก็โมโหสิคะใช่ไหมล่ะครับอะดรีนาลีนหลั่งมือเราจะกำพวงมาลัยแน่นหัวใจเต้นแรงสมองสั่งการทันทีว่าเราต้องสู้คือแบบอยากจะบีบแตรด่าหรือบางทีอาจจะอยากเหยียบคันเร่งตามไปเอาเรื่องให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ถูกต้องเลยครับมันคือความพยายามที่จะใช้ความเด็ดขาดและความแข็งกร้าวเพื่อควบคุมสถานการณ์เอาไว้ให้ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าค่ะ วิธีที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพที่สุดในการจัดการกับความเดือดดาลนี้มันกลับไม่ใช่การกำหมัดสู้ล่ะครับเอ๊ะ แล้วมันคืออะไรคะถ้าไม่สู้ มันคือการใช้ความอ่อนโยนแทนครับโหฟังดูขัดกับความรู้สึกมากๆเลยนะคะเนี่ยใช่ครับวันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกข้อมูลกันครับเป็นการสำรวจแนวคิดที่น่าทึ่งมากๆจากบทความทางพุทธศาสนาและปรัชญาการใช้ชีวิตที่ชื่อว่าใจที่อ่อนโยนย่อมรับมือกิเลสได้ดีกว่าใจที่แข็งกระด้างครับเป็นการพลิกมุมมองที่ท้าทายมากจริงๆค่ะเพราะตั้งแต่เด็กจนโตพวกเรามักจะถูกปลูกฝังมายาคติของการเป็นนักรบทางจิตใจมาตลอดเนาะนักรบทางจิตใจคือต้องเข้มแข็งตลอดเวลาแบบนั้นใช่ไหมครับใช่ค่ะเวลาที่เจออารมณ์ด้านลบความโกรธความเศร้าหรือความโลภสิ่งที่บทความนี้เรียกรวมๆว่ากิเลสนะคะเรามักจะถูกสอนว่าต้องเข้มแข็งสิต้องกดมันเอาไว้ต้องใช้ความแข็งกร้าวในการเอาชนะใจตัวเองแต่ภารกิจของเราในการเจาะลึกวันนี้คือการทำความเข้าใจข้อเสนอหลักของบทความนี้ค่ะซึ่งก็คือซึ่งเขากำลังบอกว่าวิถีของนักรบที่ใช้ความแข็งกระด้างท้ายที่สุดแล้วมันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองและความอ่อนโยนต่างหากที่เป็นกุญแจสำคัญค่ะตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจทำไมแบบสัญชาตญาณแรกของเราถึงมักจะเลือกใช้ความแข็งกร้าวเสมอล่ะครับเลยค่ะฮะมันทำงานยังไงครับสมองเราสัญชาตญาณความแข็งกร้าวมันเกิดจากกลไกการเอาตัวรอดขั้นพื้นฐานค่ะเมื่อเราเจอภัยคุกคามไม่ว่าจะเป็นเสือโคร่งในป่าหรือรถที่ปาดหน้าสมองมันก็สั่งการเลยใช่ค่ะสมองส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลาซึ่งเป็นศูนย์กลางอารมณ์ความกลัวจะเข้ายึดอำนาจทันทีมันคือกลไกสู้หรือหนีนะคะfight or flight ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆถูกต้องค่ะปัญหาคือสมองมันไม่ได้แยกว่านี่คือภัยคุกคามทางกายภาพหรือแค่ความขุ่นมัวทางจิตใจมันเลยสั่งให้เราสร้างกำแพงแข็งๆหรือตอบโต้อย่างรุนแรงเพื่อปกป้องตัวเองคืออารมณ์ความรู้สึกมันไม่มีตัวตนให้เราไปชกหน้ามันได้แบบนั้นเนาะใช่เลยค่ะยิ่งเราใช้ความแข็งกระด้างเข้าไปต่อต้านอารมณ์ตัวเองมันก็เหมือนการเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าทฤษฎีกระบวนการประชดประชันของสมองค่ะเดี๋ยวนะครับทฤษฎีประชดประชันของสมองฟังดูเหมือนสมองเรากำลังกวนประสาทเราอยู่เลยนะครับ คล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะคลาสสิกที่สุดคือการทดลองเรื่องหมีขาวค่ะหมีขาวค่ะถ้าเราบอกให้ทุกคนตอนนี้เลยว่าห้ามคิดถึงหมีขาวเด็ดขาดเป็นเวลา1 นาทีโอ้ยมีขาวโผล่มาเต็มหัวผมเลยครับตอนนี้เห็นไหมคะนั่นแหละค่ะกลไกเดียวกันการที่เราเอาความแข็งกระด้างไปกดทับความโกรธบอกตัวเองว่าฉันต้องไม่โกรธฉันห้ามรู้สึกแย่สมองมันก็เลยยิ่งไปโฟกัสตรงนั้นใช่ค่ะสมองมันจะต้องคอยเช็คอยู่ตลอดเวลาว่าตอนนี้เรากำลังโกรธอยู่หรือเปล่าซึ่งกระบวนการเช็คนี่แหละคือการเติมเชื้อเพลิงให้ความโกรธเข้าใจแล้วค่ะพอเรายิ่งต่อต้านมันเลยยิ่งขยายตัวทีนี้ในบทความเนี่ยมีการหยิบยกภาพเปรียบเทียบอันหนึ่งขึ้นมาอธิบายเรื่องการไม่ต่อต้านได้เห็นภาพมากเลยค่ะเรื่องการกำทรายใช่ไหมครับใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าเราเอามือไปกำทรายแน่นๆบีบมันสุดแรงทรายมันจะทะลักแล้วก็ไหลออกจากง่ามนิ้วไปอย่างรวดเร็วเลยแต่ถ้าเราแบมือออกอย่างผ่อนคลายทรายก็จะวางอยู่บนมือเราได้นานกว่าเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับพอผมอ่านถึงตรงนี้ผมเกิดข้อสงสัยขึ้นมาทันทีเลยสงสัยว่าอะไรคะคือถ้าเราเปรียบทรายพวกนั้นเป็นกิเลสเป็นความโกรธหรือความเครียดเนี่ยการที่เราคลายมือออกแล้วปล่อยให้ทรายมันตั้งอยู่บนมือเราได้นานขึ้นมันจะไม่เป็นการปล่อยให้ความรู้สึกแย่ๆเกาะกินจิตใจเราอยู่นานขึ้นหรือครับคือถ้ามันเป็นของร้อนหรือของไม่ดีเราก็ควรรีบสลัดมันทิ้งสิทำไมเราถึงต้องอยากให้มันอยู่กับเรานานขึ้นล่ะเป็นคำถามที่ดีมากค่ะเราลองมาวิเคราะห์วิชาฟิสิกส์ของการกำทรายกันดูนะคะครับผมการที่เรากำมือแน่นๆเพื่อบังคับทรายแรงบีบมหาศาลนั้นมันสร้างแรงดันค่ะแรงดันทรายที่ทะลักล้นออกมาอย่างควบคุมไม่ได้นั่นเปรียบเสมือนเวลาที่เราพยายามกดทับความโกรธเอาไว้จนถึงจุดที่มันระเบิดออกมาค่ะออกมาเป็นคำพูดแย่ๆหรือพฤติกรรมก้าวร้าวที่เราคุมไม่ได้ใช่เลยค่ะเราสูญเสียการควบคุมอย่างสิ้นเชิงแต่การที่เราแบมือออกอย่างผ่อนคลายมันไม่ได้หมายความว่าเราเชิญชวนให้ความโกรธมาอยู่ด้วยถาวรนะคะแล้วมันหมายความว่าไงครับแต่มันคือการขจัดแรงต้านออกไปค่ะเมื่อทรายวางอยู่บนมือที่เปิดกว้างไม่มีแรงดันมันก็แค่ตั้งอยู่ตรงนั้นและตามกฎของธรรมชาติเมื่อมีลมพัดมา
ทรายเหล่านั้นก็จะค่อยๆปลิวหายไปเองค่ะ โอ้พอเอาคำว่าแรงดันมาอธิบายมันไขข้อข้องใจได้สนิทเลยครับ คือเราไม่ได้เลี้ยงมันไว้ แต่มันเป็นกระบวนการที่ป้องกันไม่ให้มันระเบิดต่างหาก ใช่ค่ะ การคลายมือไม่ใช่การยอมแพ้ แต่การอนุญาตให้อารมณ์ปรากฏตัวขึ้นมา เพื่อให้วงจรธรรมชาติของมันทำงานจนจบและดับไปเองค่ะ เคลียร์เลยครับ ทีนี้มันก็นำมาสู่คำถามที่ว่า แล้วในสถานการณ์ชีวิตจริง ที่ทุกอย่างมันเร่งรีบและกดดัน สภาวะใจที่เปิดกว้างแบบมือที่แบออกเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ในแหล่งข้อมูลเขามีอธิบายเปรียบเทียบไว้ด้วยนะคะ ใช่ครับ เขาเปรียบจิตที่ฝึกมาดีแล้วว่าเหมือนกับน้ำที่ใสและนิ่ง เมื่อน้ำนิ่งและใส เราจะมองเห็นก้อนหิน มองเห็นปลาใต้น้ำได้ชัดเจน ฮะ แต่เมื่อถูกกวนด้วยแรงอารมณ์ น้ำนั้นก็จะขุ่นคลัก กลับไปที่ตัวอย่างเรื่องโดนรถปาดหน้าตอนต้นเลยครับ อ๋อ เหตุการณ์สมมุตินั้น ถ้าใจเราแข็งกระด้างเหมือนน้ำขุ่น เราจะเต็มไปด้วยความตัดสินทันที ทำไมคนนี้ไม่มีมารยาท ทำไมสันดานเสียแบบนี้ มาเต็มเลย แต่ถ้าใจเราอ่อนโยนและมีสติ เราจะเริ่มรับรู้ว่า ความโกรธกำลังก่อตัวขึ้นนะ ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ด้วยประโยคสั้นๆ แต่สะเทือนถึงแก่นเลยครับ ประโยคที่ว่าอะไรคะ คือคำว่าทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปครับ โอ้โห การเห็นวงจรเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปนี่แหละค่ะ คือการรักษาน้ำให้ใส มันมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมากมารองรับด้วยนะคะ โอ้วิทยาศาสตร์อธิบายเรื่องนี้ยังไงครับ ดรจิลโบเชเลอร์ นักประสาทวิทยาศาสตร์ระดับโลก เธอค้นพบสิ่งที่เรียกว่ากฎ 90 วินาทีค่ะ กฎ 90 วินาทีมันทำงานยังไงครับเนี่ย เธออธิบายว่าเมื่อเราถูกกระตุ้นด้วยเหตุการณ์บางอย่าง สารเคมีที่ทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึก อย่างเช่นความโกรธเนี่ยจะหลั่งออกมาจากสมองค่ะ ไหลเวียนไปทั่วร่างกายเลย ใช่ค่ะ แล้วมันจะถูกขับออกจากกระแสเลือดจนหมดเกลี้ยง ภายในเวลาแค่ 90 วินาทีเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวนะครับ แค่ 90 วินาทีเองเหรอครับ ใช่ค่ะ 90 วินาทีจริง แต่บางที่แบบเราโดนปาดหน้าตอนเช้าเรายังหงุดหงิดไปยันบ่ายเลยนะครับ 8 ชั่วโมงเลยนะ ไม่ใช่ 90 วินาที ๆที่เราหงุดหงิดไปจนถึงบ่าย นั่นไม่ใช่กลไกทางเคมีของรอบแรกแล้วค่ะ อ้าว แล้วมันคืออะไรครับ มันคือการที่เราคิดปรุงแต่งค่ะ เราฉายภาพซ้ำเราเอาไปเล่าให้เพื่อนฟัง เราก่นด่าในใจ อ๋อ คือเราไปเติมเชื้อฟืนให้มันเอง ใช่เลยค่ะ มันคือการที่เราเอาไม้ไปกวนน้ำให้มันขุ่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในทุกๆนาที การมีสติและใจที่อ่อนโยน คือการอนุญาตให้ 90 วินาทีแรก มันทำหน้าที่ของมันไปครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วปล่อยให้สารเคมีมันสลายไปเองตามธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องไปเพิ่มรอบการทำงานให้มัน เป็นมุมมองที่ทำให้คำสอนโบราณจับต้องได้เลยครับ จริงค่ะ เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ใกล้ตัวมาก พอพูดถึงการฉายภาพซ้ำผมนึกถึงไอเดียหนึ่งขึ้นมาเลยครับ มันเหมือนกับเวลาที่เรานั่งอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับ ๆ ยังไงคะ สมมุติเรากำลังดูหนังแอคชั่น แล้วมีฉากที่ตัวร้ายโผล่ขึ้นมาทำเรื่องเลวร้ายมากๆ เรานั่งดูอยู่ เราก็รู้สึกอิน รู้สึกโกรธแค้นตัวร้ายใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ บางทีอินจัดจนกำหมัดเลย แต่ความจริงก็คือ เรามีสติรู้ตัวว่านั่นคือภาพที่ฉายอยู่บนจอ เราคงไม่ลุกจากเก้าอี้ วิ่งไปหน้าโรงหนัง แล้วกระโดดเอาหัวทะลุจอเข้าไปชกหน้าตัวร้ายจริงๆหรอกใช่ไหมครับ ฮ่าใช่ค่ะ เราคงไม่ทำแบบนั้นแน่ เราแค่เฝ้าดูฉากนั้น และรู้ว่าเดี๋ยวฉากนี้มันก็จบ เปลี่ยนเป็นซีนอื่น ในบทความก็อธิบายคล้ายๆกันเลยครับว่า ความโกรธก็เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ๆ ใจของเราคือท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ เมฆสีดำทะมึนลอยเข้ามา แล้วเดี๋ยวมันก็ลอยผ่านไป ท้องฟ้าไม่ได้สูญเสียความเป็นท้องฟ้าหรือเปลี่ยนรูปร่างไปเพราะเมฆก้อนนั้นเลย ภาพของโรงภาพยนตร์และท้องฟ้านี่อธิบายกลไกของสติได้ลึกซึ้งมากค่ะ ในทางจิตวิทยาคลินิก เราเรียกกระบวนการนี้ว่า การสร้างระยะห่างทางความตระหนักรู้หรือ cognitive diffusion ค่ะ อ๋อ มันคือการแยกตัวเราออกจากอารมณ์ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ มันคือการแยกตัวเราออกจากความคิดหรืออารมณ์ การนั่งดูอยู่บนเก้าอี้ คือการเฝ้าดูเมฆที่ลอยผ่านไป แต่ถ้าเรากระโดดทะลุจอเข้าไปชกตัวร้ายล่ะครับ นั่นคือการที่เรากระโจนเข้าไปรวมเป็นเนื้อเดียวกับความโกรธค่ะ ถ้าเรามองภาพใหญ่ของเรื่องนี้ วิธีที่เราเลือกตอบสนองเนี่ยแหละ คือตัวกำหนดคุณภาพชีวิตเราเลย ถ้าเรากระโดดทะลุจอเข้าไปสู้ มันจะกลายเป็นสงครามในใจ ที่เผาผลาญพลังงานชีวิตเราทั้งวันเลยค่ะ แต่ถ้าเราแค่นั่งเฝ้าดูความโกรธนั้นลอยผ่านไปเหมือนก้อนเมฆล่ะครับ มันก็จะเปลี่ยนจากความขัดแย้ง กลายเป็นบทเรียนที่สอนให้เราเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์แทนค่ะ การเปลี่ยนสงครามให้เป็นบทเรียน ฟังดูเป็นสภาวะที่ทะลุขีดจำกัดของตัวเองมากเลยนะครับ ค่ะ แต่ก็คุ้มค่าที่จะฝึกนะคะ แต่ในฐานะคนธรรมดาที่ยังต้องเผชิญกับโลกที่วุ่นวายเนี่ย ผมขอตั้งคำถามแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ ได้เลยค่ะ ในทางทฤษฎีการทำใจให้อ่อนโยน การมองอารมณ์เป็นก้อนเมฆหรือเป็นฉากในหนัง มันฟังดู make sense มากๆครับ แต่ในทางปฏิบัติ วินาทีที่ความโกรธมันพุ่งทะลุปลอดเลือดขึ้นหน้าเนี่ย การจะดึงสติกลับมานั่งดูหนังเฉยๆ
มันยากเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาเลยนะครับ อืมจริงค่ะ ตอนปรี๊ดแตกนี่สติกระเจิงหมด ใช่ไหมครับ มันดูเหมือนว่าเราต้องมีกรอบความคิดพื้นฐานบางอย่างที่แข็งแรงมากๆ ทั้งต่อตัวเองและต่อเพื่อนมนุษย์ เราถึงจะทำแบบนั้นได้หรือเปล่าครับ เป็นประเด็นที่อยู่บนโลกของความเป็นจริงที่สุดเลยค่ะ เพราะสติมันจะเกิดได้ไม่เลย ถ้าเรายังมีความยึดมั่นถือมั่นและเต็มไปด้วยอคติ แล้วบทความนี้เขาอธิบายเรื่องกรอบความคิดนี้ยังไงครับ เขาได้อธิบายโครงสร้างของจิตใจ ผ่านการเปรียบเทียบเรื่องต้นไม้ที่ยืดหยุ่นค่ะ ต้นไม้ที่ยืดหยุ่นยังไงครับ ลองนึกภาพต้นไม้ใหญ่ที่มีลำต้นแข็งเต็กไม่โอนอ่อนตามอะไรเลย เมื่อเจอกับพายุที่รุนแรง ต้นไม้ที่แข็งกระด้างจะมีโอกาสเปราะและหักโค่นลงมาได้ง่ายมากค่ะ อ่าฮะเพราะมันต้านลมใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แต่ต้นไม้ที่มีความยืดหยุ่น รากฝังลึก แต่กิ่งก้านสามารถลู่ไปตามแรงลมได้ เมื่อพายุพัดผ่านไป มันก็สามารถเด้งกลับมาตั้งตรงได้อย่างมั่นคงเหมือนเดิม อ๋อ เข้าใจแล้วครับ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในสัญลักษณ์นี้ คือข้อความที่ว่า ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอค่ะ ผมสะดุดกับประโยคนี้มากเลย ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ ใช่ค่ะ แต่มันคือรากฐานของความเมตตาและความเข้าใจที่ยืดหยุ่นได้ต่างหากค่ะ ในแหล่งข้อมูลก็ขยายความเรื่องเมตตาไว้น่าสนใจมากเลยนะครับ เขาแบ่งเป็น 2 มิติ มีอะไรบ้างคะ คือการเมตตาต่อตัวเอง เวลาที่เราเผลอใจร้อนหรือทำผิดพลาด ก็ต้องไปโบยตีตัวเองซ้ำกับอีกมิติคือการเมตตาต่อผู้อื่น ซึ่งอันหลังนี้น่าจะยากกว่านะคะ ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่เป็นด่านปราบเซียน บทความบอกว่าเราควรมีเมตตาต่อผู้อื่น เพราะต้องตระหนักว่าเขาก็กำลังมีความหลง และกำลังต่อสู้กับกิเลสของตัวเองอยู่เช่นกัน อ่าฮะ บางคนอาจจะแค่ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ แต่เอาแหละครับ กลับมาที่ชีวิตจริงเลยนะ การที่เราจะมองคนที่เพิ่งทำนิสัยแย่ๆใส่เรา เอาเปรียบเรา แล้วบอกตัวเองว่าโอเค ไม่เป็นไร เขาก็กำลังพ่ายแพ้ต่อกิเลสของเขา น่าเห็นใจจัง อ่าฮะ คือแบบมันฝืนความรู้สึกสุดๆไปเลยนะครับ มันดูขัดกับสัญชาตญาณของการรักความยุติธรรม หรือแม้กระทั่งความถูกต้องด้วยซ้ำเราจะก้าวข้ามกำแพงความรู้สึกอยากกล่าวโทษตรงนี้ไปได้ยังไงครับ โดยที่ไม่กลายเป็นคนที่โดนเอาเปรียบ นี่คือจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับการมีเมตตาเลยค่ะ เราต้องแยกให้ออกระหว่างพฤติกรรมภายนอกกับสภาวะจิตใจภายในนะคะ อ๋อ ต้องแยกกันให้ออก ค่ะ การที่เราเมตตาและเข้าใจว่าเขากำลังพ่ายแพ้ต่อกิเลสไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมรับพฤติกรรมแย่ๆหรือไม่ตอบโต้อะไรเลยในเชิงกฎหมายหรือกติกาทางสังคมนะคะ อือฮึคือถ้ามีคนขับรถชนเรา เราก็ยังต้องเรียกประกัน ต้องเรียกร้องค่าเสียหาย แบบนั้นใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ นั่นคือการจัดการกับสถานการณ์ในโลกความเป็นจริง แต่ความเมตตาในบริบทนี้มันคือกลไกการปกป้องจิตใจของเราเองค่ะ ปกป้องจิตใจเราเองยังไงหรอครับ ลองคิดดูนะคะ เวลาเรากล่าวโทษและเกลียดชังใครสักคน คนที่หัวใจเต้นแรง เครียดนอนไม่หลับคือใครคะ ก็คือตัวเราเองนี่แหละครับ ใช่ไหมล่ะคะ การตระหนักว่ามนุษย์ทุกคนรวมถึงตัวคนที่ทำแย่ๆใส่เรา ต่างก็กำลังดิ้นรนกับความกลัว บาดแผล และความไม่รู้ของตัวเอง มันช่วยถอดสลักความโกรธแค้นส่วนตัวออกไปค่ะ อ๋อ เราเปลี่ยนมุมมองจากเขาตั้งใจทำร้ายฉัน เป็นเขากำลังทำร้ายตัวเองด้วยความไม่รู้ และบังเอิญเราอยู่ตรงนั้นพอดี เป๊ะเลยค่ะ เมื่อใจเราเบาลงจากการต้องแบกความเกลียด เราก็จะเกิดสติ และสามารถจัดการกับปัญหาตรงหน้าด้วยปัญญาที่เฉียบคมขึ้น ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัวค่ะ โอ้โห เป็นการอธิบายที่เคลียร์ความสับสนได้หมดจดเลยครับ คือเราทำสิ่งที่เราต้องทำเพื่อปกป้องสิทธิ์ของเรา แต่เราปฏิเสธที่จะดื่มยาพิษแห่งความโกรธนั้นเข้าไปเอง อ่ะฮะ ใช่เลยค่ะ เราไม่ยอมดื่มยาพิษนั้น การเข้าใจแบบนี้ทำให้เรามีอำนาจเหนือสถานการณ์จริงๆครับ ทีนี้พอกรอบความคิดเรายืดหยุ่นขึ้น มองเห็นธรรมชาติกิเลสของทั้งตัวเองและคนอื่นแล้ว อืม คำถามที่สำคัญมากคือ แล้วแนวทางปฏิบัติที่แท้จริงของการฝึกฝนทั้งหมดนี้คืออะไรครับ จากในบทความนะคะเขาสรุปไว้ชัดเจนมากเลยว่า การจัดการกับกิเลสไม่ได้เริ่มจากการวิ่งไล่จับมัน หรือพยายามเข้าไปจัดระเบียบมันค่ะ แล้วเราต้องเริ่มจากอะไรครับ ต้องเริ่มต้นแค่การรู้จักใจของตัวเองค่ะ กลับไปที่พื้นฐานที่สุดเลยคือลมหายใจ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ใช่ค่ะ โกรธก็รู้ว่าโกรธ เสียใจก็รู้ว่าเสียใจ สิ่งสำคัญที่สุดคือรู้โดยต้องไปตัดสินมันค่ะ เดี๋ยวนะครับ คีย์เวิร์ดสำคัญคือ รู้โดยไม่ต้องตัดสินล่ะครับ ใช่ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มแปะป้ายว่า ความโกรธคือสิ่งเลว ความสงบคือสิ่งดี เราได้กลับเข้าไปสู่วงจรของการสร้างแรงต้านทานอีกครั้งแล้วค่ะ อ๋อ เหมือนเรากลับไปกำสายแน่นๆอีกรอบ ถูกต้องค่ะ ในทางสมองการที่เราเพียงแค่เฝ้าสังเกตและรับรู้การมีอยู่ของอารมณ์ หรือที่เรียกว่า affect labeling เนี่ย มันเป็นการดึงพลังงานไฟฟ้าในสมองจากส่วนอะมิกดาลากลับมาที่สมองส่วนหน้าค่ะ สมองส่วนหน้าคือส่วนที่ใช้เหตุผลใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ สมองส่วน prefrontal cortex ซึ่งดูแลเรื่องเหตุผลและการตระหนักรู้ การทำแบบนี้บ่อยๆ จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างเรากับอารมณ์ด้านลบไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ เปลี่ยนไปเป็นยังไงครับ จากที่เราเคยมองกิเลสเป็นศัตรูตัวฉกาจที่เราต้องกำจัดทิ้ง มันจะกลายสภาพมาเป็นครูค่ะ เป็นครูเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ เ
เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ที่มาสอนให้เราเห็นสัจธรรมว่าทุกสิ่งในจิตใจเรามันควบคุมไม่ได้และเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาพอเราเห็นความจริงข้อนี้ซ้ำๆความทุกข์มันจะคลายตัวไปเองเหมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องทะลุความมืดนั่นแหละค่ะตอนนี้พูดถึงการที่เรารู้โดยไม่ต้องตัดสินจนกิเลสกลายมาเป็นครูเนี่ยผมนึกถึงภาพกระบวนการทำงานของนักวิทยาศาสตร์เลยครับยังไงคะ ลองนึกภาพนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังทำการทดลองอยู่ในห้องแลบนะครับเขานำสารเคมี2ตัวมาผสมกันแล้วจู่ๆมันเกิดปฏิกิริยาระเบิดตุ้มควันดำคลุ้งไปทั้งห้องฮะแลบระเบิดเลยทีนี้นักวิทยาศาสตร์คนนั้นคงไม่ยืนชี้หน้าด่านหลอดทดลองว่าแกมันเลวมากทำไมแกถึงระเบิดแบบนี้ฉันเกลียดแกถูกไหมครับไม่ทำแบบนั้นแน่นอนค่ะสิ่งที่เขาทำคือหยิบสมุดจดขึ้นมาแล้วบันทึกตามความเป็นจริงว่าสาร A ผสมสาร B เกิดความร้อนสูงจนระเบิดเขาแค่สังเกตบันทึกและเรียนรู้กลไกของมันโดยไม่เอาอารมณ์ส่วนตัวเข้าไปตัดสินว่าปฏิกิริยานี้มันนิสัยไม่ดีโหใช่เลยครับการดูจิตใจของเราเวลาที่เกิดกิเลสหรือความโกรธมันก็คือการทำตัวเป็นนักวิทยาศาสตร์ในห้องแลบจิตใจของเราเองเลยใช่ไหมครับเป็นการเชื่อมโยงภาพที่เห็นการทำงานของสติได้สมบูรณ์แบบมากค่ะจิตใจเราคือห้องแลบและอารมณ์ทั้งหลายก็คือสารเคมีที่ทำปฏิกิริยากันไปมาหน้าที่ของเราไม่ใช่การห้ามไม่ให้สารเคมีทำปฏิกิริยาแต่คือการเฝ้าสังเกตอย่างชาญฉลาดค่ะฮะแค่เฝ้าสังเกตถ้าเราลองตกผลึกแก่นที่ลึกซึ้งที่สุดจากเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้นะคะเราจะพบความจริงที่ย้อนแย้งแต่งามมากค่ะนั่นคือความสงบที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อเราชนะกิเลสค่ะอ้าวทำไมล่ะครับการชนะมันน่าจะทำให้เราสงบสิเพราะการพยายามเอาชนะแปลว่าเรายังอยู่ในสนามรบไงคะเรายังต้องออกแรงกำทรายไว้แน่นๆตลอดเวลาแต่ความสงบที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งค่ะอ๋อเมื่อเราเข้าใจเราก็เลิกต่อต้านใช่ค่ะเมื่อเลิกต่อต้านเราก็ผ่อนคลายและนั่นแหละค่ะคืออิสรภาพที่แท้จริงจากการใช้ใจที่อ่อนโยนโหถือว่าการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้พาเราดำดิ่งแล้วไปสำรวจระบบปฏิบัติการของจิตใจตัวเองแบบถึงแก่นเลยนะครับใช่ค่ะลึกซึ้งมากๆเราได้เริ่มต้นด้วยการทำลายความเชื่อเก่าๆที่ว่าความแข็งกร้าวคือทางออกเราได้ชำแหละให้เห็นถึงกลไกการต่อต้านที่ยิ่งทำให้เราแย่ลงผ่านวิชาฟิสิกส์ของการกำทรายเราได้เรียนรู้การรักษาน้ำให้ใสเพื่อมองเห็นตามจริงเรียนรู้ระยะห่างทางความรู้สึกจากการดูหนังในโรงภาพยนตร์รวมถึงความยืดหยุ่นของต้นไม้ที่ทำให้เราเข้าใจมนุษย์คนอื่นเป็นการเดินทางที่ครบถ้วนมากค่ะและสุดท้ายคือการเปลี่ยนตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เฝ้ามองอารมณ์อย่างเป็นกลางครับบทความชิ้นนี้สะกิดเตือนเราอย่างลึกซึ้งเลยครับว่าการเปลี่ยนมุมมองของตัวเองเพียงแค่นิดเดียวจากการตั้งป้อมสู้มาเป็นการเปิดใจเรียนรู้มันทรงพลังมากพอที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตและการมองโลกของเราไปได้ตลอดกาลเลยครับ ยอดเยี่ยมเลยค่ะแต่ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้นะคะจากประเด็นทั้งหมดที่เราคุยกันเรื่องความอ่อนโยนและการไม่เข้าไปบังคับจิตใจเนี่ยมันทำให้เรามองย้อนกลับมาที่บริบทของโลกในยุคปัจจุบันที่พวกเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ค่ะโลกยุคที่พวกเราเสพติดสิ่งที่เรียกว่าการควบคุมและเพิ่มประสิทธิภาพใช่ครับยุคที่ทุกคนต้อง productive ตลอดเวลาใช่ไหมคะทุกวันนี้เรามีแอปพลิเคชันมากมายสำหรับ track อารมณ์มีเทคนิค life hack สารพัดวิธีเพื่อรีดเค้นประสิทธิภาพจากสมองเราพยายามจัดตารางเวลาทุกนาทีให้คุ้มค่าซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่เราจะสามารถควบคุมสภาวะจิตใจให้อยู่ในร่องในรอยใช่ไหมครับถูกต้องค่ะเพื่อให้เราทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบเรากับฟันเฟืองเครื่องจักรซึ่งมันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจมากว่าเป็นไปได้ไหมคะที่ความหมกมุ่นของคนยุคนี้ในการพยายามเข้าแทรกแซงและควบคุมทุกอย่างให้ได้อย่างใจนึกแท้จริงแล้วมันกำลังเป็นการเพาะบ่มใจที่แข็งกระด้างขึ้นมาอย่างเงียบๆโดยที่เราไม่รู้ตัวโอ้โหและไอ้ความพยายามที่จะควบคุมกลไกธรรมชาติของจิตใจอย่างไม่รู้จักจบสิ้นนี้เองที่กำลังเป็นตัวการหลักที่พรากพวกเราออกห่างจากความสงบที่แท้จริงเป็นมุมมองทิ้งท้ายที่น่าหยิบไปทบทวนกับรูปแบบการใช้ชีวิตของพวกเราในทุกวันนี้จริงๆครับบางทีความตั้งใจดีที่จะพัฒนาตัวเองด้วยการพยายามไปตีกรอบและควบคุมมันมากเกินไปอาจจะกลายเป็นกำแพงหรือกรงขังที่ทำให้เราสูญเสียความยืดหยุ่นในชีวิตไปซะเองใช่เลยค่ะสำหรับวันนี้หวังว่าทุกแนวคิดมุมมองและข้อมูลต่างๆที่พวกเราได้ร่วมกันเจาะลึกจะสร้างประโยชน์หรือจุดประกายไอเดียใหม่ๆให้เกิดขึ้นได้นะครับหวังว่าจะเป็นแบบนั้นค่ะและหวังว่าพวกเราทุกคนจะได้ลองให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นฝึกฝนง่ายๆในวันนี้เลยลองถอยกลับมาสังเกตลมหายใจของตนเองอย่างอ่อนโยนหายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกตัวโดยไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์ไม่ต้องพยายามตัดสินว่าดีหรือแย่นะคะใช่ครับและไม่ต้องพยายามควบคุมมันดูนะครับไม่แน่ว่าเราอาจจะค้นพบความสงบที่แท้จริงซึ่งมันแอบซ่อนอยู่ในช่องว่างระหว่างความอ่อนโยนนั้นก็ได้ครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ